สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับผมสมมุติว่าเรากำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเรากำลังประมวลผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราไม่มีตัวแสดงผลเลยว่าตอนนี้นะครับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับหรือ CPU ทำการประมวลผลถึงขั้นไหนแล้วหรือรับค่ามาเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนเราเขียนโปรแกรมนะครับมันก็จะมีคำสั่ง Serial Print นะครับ Serial Print ออกมาผ่าน Serial Monitor เนี่ยให้เราดูคร่าวๆว่าตอนนี้ค่ามันอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าค่า500เนี่ยนะครับแสงจะอยู่ระดับปานกลางนะครับแสงเนี่ยตอนที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับมันเป็นการสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาแต่เวลาที่เราจะเอาไปทดลองจริงๆเนี่ยเราจะต้องเอาไปใส่แสงธรรมชาตินะครับเราอาจจะต้องมีการวัดแสงธรรมชาติตอนนี้แสงมันวิ่งมาได้ค่าเท่าไหร่นะแล้วก็เอาแสงตัวนั้นเป็นตัวตั้งตอนมืดแล้วมันได้เท่าไหร่เราจะต้องให้ไปอยู่กับแสงที่มืดจริงค่าที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับก็คือค่าที่เป็นค่าอนาล็อกที่ถูกแปลงมาจากแรงดันที่ผ่านวงจรโวลต์เตจดีไวเดอร์ที่เราได้ทำเมื่อ EP ที่แล้วนะครับใช้ LDR เนี่ยคุม R2 นะครับใช้ LDR เนี่ยนะครับเป็นตัว R2 นะครับทำการเป็นวงจรโวลต์เตจดีไวเดอร์ R1 เป็น R ฟิกค่านะครับแล้วก็ R2 เนี่ยเป็น LDR นะครับแล้วก็เอาแรงดันตรงเนี้ยไปตัวจับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเมื่อแรงดันผ่านตัวต้านทานพูอัพพูดาวมาเนี่ยนะครับถ้า LDR มีแสงมากนะครับมันก็จะกินแรงดันลงไปมากนะครับแรงดันที่จะเข้าไป reference ให้ MCU เนี่ยก็จะมีค่าน้อยนะครับแต่ตอนนี้แรงดันอยู่ประมาณกลางๆนะครับเป็นแสงระดับกลางๆแต่ว่าในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่แสงกลางๆก็ได้นะครับมันก็อาจจะเป็นความเข้มข้นแสงที่มองเห็นเลยนะตัวหนึ่งนะครับเวลาเราเอาไปทำงานจริงๆเนี่ยนะครับเราจะต้องไปดูแสงธรรมชาติเมื่อสมัยก่อนนะครับที่มันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับไม่มีระบบ Serial Print แบบนี้นะครับยังไม่มีตัวแสดงผลแบบดิจิตอลเหมือนสมัยนี้นะครับสมัยก่อนเขาใช้อะไรเป็นตัวแสดงผลนะครับนั่นก็คือ segment นะครับตัวนี้นะเราเรียกว่า segment display นะครับ segment display เนี่ยนะครับตัวนี้เป็นหลักเดียวนะครับสามารถแสดงผลได้ตั้งแต่0ถึง9นะครับ0ถึง9เนี่ยนะครับเราเรียกว่า display segment นะครับเขาจะมีโครงสร้างข้างในเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนหลอด LED 1 หลอดนะครับตรงนี้ก็จะติดเหมือน LED 1 หลอดหลอดที่2หลอดที่3หลอดที่4หลอดที่5หลอดที่6แล้วก็หลอดที่7นะครับตัวนี้เราเรียกว่า7 segment นะครับเราเรียกว่า7 segment หรือ7 LED การแสดงผลจะต้องใช้ทั้งหมด7พอร์ตนะครับแต่ละพอร์ตเนี่ยจะมี2สถานะคือ on กับ off นะครับ on ก็คือมีไฟนะครับ off ก็คือไม่มีไฟนะครับsegment display เนี่ยนะครับก็คือ LED 1 หลอดนี่แหละนะครับเนี่ยแท่งหนึ่งนะครับแท่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือน LED 1 ตัวนะครับแล้วคราวนี้มีทั้งหมด7ตัวนะครับก็จะมี LED ทั้งหมด7ตัวอันนี้แต่จริงๆอันตัวนี้ผมสมมุติให้มาเป็น6ตัวนะครับจาก LED 1 หลอดนะครับวางโครงสร้างกันมานะครับให้เป็น LED ทั้งหมด7ตัวนะครับเนี่ย LED 7 ตัวนะครับมันก็จะเกิดเป็นตัวเลขได้นะครับถ้าติดพร้อมกันเนี่ยก็จะเป็นเลข8นะครับถ้าติดไม่เท่ากันนะครับอย่างถ้าขอบตรงนี้ไม่ติดนะครับก็จะกลายเป็นเลข3นะครับแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะกลายเป็นเลข3เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดไม่ติดนะครับก็จะกลายเป็นเลข3ก่อนที่เราจะรู้ว่า LED segment เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเราจะต้องรู้ว่าโครงสร้างข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือน LED 1 ตัวนะครับจาก1ตัวเนี่ยนะครับรวมกันเป็นหลายๆตัวทั้งหมด7ตัวนะครับนำมาจัดเรียงกันแบบนี้นะครับเนี่ยนำมาจัดเรียงกันนะครับมีทั้งหมด7ตัวด้วยกันนะครับ7ตัวเนี่ยถ้าตรงนี้ไม่ติดนะครับกับตรงนี้ไม่ติดนะครับก็จะกลายเป็นเลข3นะครับเนี่ยเลข3แบบดิจิตอลนะครับถ้าตรงนี้ไม่ติดนะครับตรงนี้ไม่ติดเพิ่มนะครับเนี่ยก็จะกลายเป็นเลข1นะครับเนี่ยตรงนี้เป็นเลข1นะครับ1นี่ก็คือลักษณะการทำงานของ LED นะครับก็จะเป็นเหมือน LED เลยทุกประการนะครับโครงสร้างข้างในเนี่ยก็จะเป็นสารกึ่งตัวนำที่เปล่งแสงได้
นะครับเมื่อเรานำมาเรียงกันหลายตัวเนี่ยอย่างเช่น7ตัว9ตัว16ตัวเนี่ยหรือแม้กระทั่งหลายพันตัวก็ตามนะครับถ้าหลายพันตัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนจอ LCD ขนาดยักษ์นะครับจอ LCD ขนาดยักษ์เหมือนที่เราเห็นตามป้ายโฆษณานะครับแบบนั้นอ่ะก็จะเป็นเหมือน LED หลายพันตัวหลายหมื่นตัวนะครับที่มีการต่อนะครับแล้วก็จะแสดงผลภาพออกมานะครับตาม MCU ในการ generate คำสั่งมาให้ว่าให้เซลล์นี้สีนี้ติดนะอะไรแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเข้าใจถึงการควบคุม LCD segment เนี่ยได้หลายพันตัวหรือหลายหมื่นตัวเนี่ยเราจะต้องเอาการควบคุมของ segment 7 segment เนี่ยให้รอดก่อนถ้าเรารอดเนี่ยเราก็จะมองภาพพวกนู้นออกหมดเลยว่าเราจะสร้างตัวอักษรยังไงเราจะแปลตัวอักษรอย่างไรนะครับประมาณนั้น Segment Display นะครับสรุปก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละนะครับที่ออกแบบมาเพื่อแสดงผลลัพธ์ทางคอมพิวเตอร์หรืออิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อสื่อสารให้ผู้ทดลองเนี่ยนะครับหรือผู้ใช้เนี่ยรับรู้รับทราบเข้าใจว่าขณะนั้นนะครับมีการประมวลผลอยู่ที่ขั้นตอนใดแล้วนะครับหรือได้ผลลัพธ์อะไรหรือเราป้อนชุดคำสั่งอะไรไปให้แล้วนะครับประมาณนั้นโครงสร้างข้างในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย LED ที่เปล่งแสงได้นะครับตามจำนวนที่ผู้ผลิตออกแบบมานะครับก็ LED แต่ละหลอดนะครับก็มี2สถานะนะครับคือ on กับ off นะครับถ้า on ก็สว่างถ้า off นะครับก็ไม่สว่างนั่นเองนะครับโครงสร้างข้างในเขานะครับแต่ละ segment เนี่ยนะครับก็หมายถึงแต่ละแท่งนะครับแท่งตัวอักษรเนี่ยนะครับแท่ง1แท่งเนี่ยที่จะประกอบกัน7แท่งเนี่ยนะครับให้แปลเป็นตัวอักษรนะครับก็คล้ายๆกับตอนที่เราเชียร์กีฬาสีนะครับสแตนเนี่ยหมายถึงนะครับถ้าทุกตัวเนี่ยนะครับหรือทุกคนเนี่ยที่อยู่บนสแตนเนี่ยทำงาน on กับ off พร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะคือ on กับ off พร้อมกันนะครับมันก็จะเป็นแค่เหมือนตัวหนังสือกระพริบไปกระพริบมาแค่นั้นเองสมมุติว่าถ้าเราเอา LED นะครับทุกหลอดเลยนะครับมัดติดกันแบบนี้นะครับเนี่ยมัดติดกันนะครับแล้วก็ปลายทางของ LED เนี่ยนะครับก็ไปลงกราวนะครับแบบนี้ตัวนี้ก็อาจจะเป็นบวก5โวลต์เข้ามาไฟบวกเข้ามาอาโนดนะครับส่วนคาโทดเนี่ยนะครับก็ไปลงกราวทั้งหมดเลยนะครับสัญญาณออนเข้ามาเนี่ยมันก็จะติดพร้อมกันทุกดวงนะครับก็จะกลายเป็นทุกดวงติดพร้อมกันทุกดวงดับพร้อมกันมันก็จะกลายเป็นป้ายไฟกระพริบนะครับก็ไม่ได้มีการแปลตัวอักษรนะครับนึกภาพตามผมนะก็จะกลายเป็นเหมือนแท่งไฟแต่ไม่มีความหมายไงถ้าเราเอามาจัดเรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ LED ทุกดวงก็จะติดพร้อมกันเลยนะครับมันก็ไม่กลายเป็นตัวอักษรนะครับให้เราเข้าใจได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำให้ LED segment เนี่ยนะครับกลายเป็นตัวอักษรตามที่เราต้องการนะครับเราจะต้องไม่เปิด LED พร้อมกันทุกดวงนะครับเราจะเปิดเฉพาะบางดวงเพราะถ้าเราเปิดพร้อมกันทุกดวงนะครับมันก็จะกลายเป็นเลข8ครับแต่ถ้าเราเปิดไม่พร้อมกันนะครับมันจะกลายเป็นเลข1ได้นะครับด้านนี้ก็เปิดนะครับอีกด้านนึงก็ปิดนะครับวิธีการอย่างเช่นเนี่ยถ้าไฟเข้ามา5โวลต์นะครับแบบนี้นะครับถ้าไฟเข้ามาพร้อมกันนะครับถ้าไฟเข้ามาเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเอาไปลงกราวนะครับส่วนตรงนี้ยังไม่ลงนะครับมันก็จะติดหลอดเดียวมาตรฐานของ LED segment เนี่ยเขาจะมีมาตรฐานของเขาอยู่นะครับเขาจะมีการเรียกนะครับเราก็ต้องเรียกตามเขาแท่ง A นะครับนี่แท่ง A แท่ง B นะครับแท่ง B แท่ง C นะครับแท่ง D นะครับแท่ง D E F แล้วก็ G นะครับทั้งหมดจะถึง G นะครับมีทั้งหมด7แท่งด้านหลังนะครับจะมีทั้งหมด10พินเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะใช้พินไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเราจะต้องรู้ว่า LED segment เนี่ยของเราเนี่ยนะครับมันเป็น common cathode หรือ common anode LED segment บางประเภทเนี่ยอาจจะเป็น common anode ก็คือนะครับเอาไฟบวกเนี่ยผูกติดกันทั้งหมดเลยเราเรียกว่า common anode นะครับ common anode นะครับก็คือเอาขั้วบวกของไดโอดเนี่ยนะครับผูกติดกันทั้งหมดเลยนะครับไฟเข้า5โวลต์นะครับเข้ามาปั๊บทุกตัวจะได้5โวลต์พร้อมกันหมดเลยนั่นคือ segment แบบ common anode common anode เนี่ยก็คือ
จะเอาอาโนดเนี่ยด้านอาโนดนะครับอาโนดคาโทดจะเอาอาโนดเนี่ยผูกติดกันทั้งหมดนะครับเราเรียกว่าจุดร่วมอาโนดแล้วเราจะทำให้ LED ติดสว่างไม่พร้อมกันเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเราจะต้องใช้ชุดคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโดเข้ามาสั่งนะครับผ่านพอร์ต D0 ถึง D8 นะครับดิจิตอลไรท์เท่ากับโดเนี่ยมันจะกินแรงดันไฟตรงเนี้ยนะครับมันจะกินแรงดันไฟที่ทะลุออกมาเนี่ยลงกราวไปนะครับดิจิตอลไรท์เท่ากับโลเนี่ยก็มีการกินไฟเหมือนกันนะไม่ใช่จะไม่แค่ปล่อยไฟมานะจะกินไปลงกราวเลยนะครับคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลเนี่ยตรงนี้นะสมมุติว่าตัวนี้คือคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลนะครับอันนี้คือ D0 นะครับ D0 อันนี้คือหน้าพอร์ต D0 เนี่ยถ้าเราสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นการปฏิเสธไฟตรงนี้นะครับทั้งหมดเลยไม่ว่าไฟอะไรก็ตามที่ยุ่มย่ามไหลเข้ามาอยู่หน้าขา D0 เนี่ยถ้าเราใส่ชุดคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลเนี่ยมันจะกินแรงดันตรงนี้นะครับลงกราวไปหมดเลยนะครับลงกราวไปหมดเลยต่อให้แรงดันตรงนั้นจะมาเท่าไหร่ก็ตามแต่ต้องกระแสไม่เยอะนะครับแต่ต้องกระแสไม่เยอะถ้ากระแสเยอะก็ไม่ได้นะครับหมายถึงว่ามันต้องผ่านตัวต้านทานพูอัพพูดาวด้วยถ้าเซกเมนต์เราเป็นประเภท common anode เราจะต้องใช้ชุดคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลเข้ามาสั่งนะครับชุดคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลเนี่ยนะครับมันจะกินแรงดันไฟที่อยู่หน้าขา D0 ถึง D8 หรือ D ไหนๆก็ช่างนะครับถ้าเป็น Arduino Mega อาจจะเป็นถึง D30 อะไรแบบนั้นนะครับดิจิตอลอาจจะมีเยอะนะครับสามารถใช้ได้หลายขานะครับถ้าคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลโผล่ออกมาเนี่ยมันจะกินแรงดันที่อยู่หน้าขานั้นไปหมดเลยนะครับแบบนี้เราเรียกว่าชุดคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นการไม่ปล่อยไฟออกมาแต่เป็นการกินไฟให้ตรงนั้นเหลือ0โวลต์ได้นะครับเนี่ยนี่คือชุดคำสั่งดิจิตอลไรท์เท่ากับโลแต่ถ้า LED segment เรานะครับเป็น common cathode นะครับ common cathode เนี่ย common cathode เนี่ยหมายถึงอะไรเดี๋ยวผมลบเคลียร์ก่อนนะขอเคลียร์แป๊บนึงนะครับแต่ถ้า segment เราเป็นประเภท common cathode นะครับ common cathode เนี่ย anode cathode นะครับ common cathode เนี่ยก็คือจุดร่วมที่เป็นขั้วลบเนี่ยเอามาผูกกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ลงกราวไว้นะครับ LED ติดพร้อมกันไหมถ้าเกิดว่าป้อนไฟมาพร้อมกันก็ติดพร้อมกันแต่เราจะไม่ให้ติดพร้อมกันเราก็ให้ตรงนี้ครับถ้าเป็นจุดร่วมลบเนี่ยนะครับหรือ common cathode เนี่ยการป้อนไฟเนี่ยจะต้องใช้ไฟบวกเข้ามานะครับก็คือบวก3โวลต์นะครับหรือบวก5โวลต์ก็ได้บวก5โวลต์เนี่ยเข้ามาทิ่มปั๊บเนี่ยก็คือดิจิตอลไรท์เท่ากับไฮดิจิตอลไรท์เท่ากับไฮเนี่ยนะครับก็จะทำให้ LED ติดสว่างแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ถ้าชุดคำสั่งตรงเนี้ยไม่ได้มาป้อนเป็นดิจิตอลไรท์เท่ากับไฮถามว่า LED หลอดนี้ติดสว่างไหมครับไม่ติดถูกไหมครับเพราะว่าการที่ LED จะติดสว่างได้จะต้องมีไฟบวกวิ่งมาไฟบวกจะต้องวิ่งมาได้วิ่งไหลทะลุย่านไปให้ได้ไปลงกราว LED ถึงจะติดสว่างนะครับเพราะฉะนั้นชุดคำสั่งที่เราจะเอามาสั่งเซกเมนต์ประเภท common cathode เนี่ยก็คือดิจิตอลไรท์เท่ากับ high แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า LED segment เราเนี่ยมันเป็น common anode หรือ common cathode นะครับเราก็มีจุดสังเกตอยู่นะครับถ้าเกิดเป็น common anode เนี่ยนะครับขั้วบวกเนี่ยจะเชื่อมกันหมดเลยทุกดวงนะครับขั้วบวกจะเชื่อมกันหมดก็คือ A B C D E F G เนี่ยจะเชื่อมกันหมดเลยเราก็ไปวัดนะครับวัดย่านไดโอดนะครับแล้วก็หันเข้าตัวนะครับเราลองวัดขา1กับขา5นะครับวัดตรงนี้นะขา1กับขา5เนี่ยนะครับหรือขา G กับขา B เนี่ยวัดดูสินะครับมันเชื่อมกันไหมนะครับเชื่อมกันหรือเปล่านะครับวัดดูไม่เชื่อมนะครับวัดดูขา1กับขา5เนี่ยไม่เชื่อมกันนะครับพอไม่เชื่อมกันมันหมายถึงอะไรมันก็หมายถึงเป็น common cathode นะครับเพราะว่าขา1ก็คือขา B ใช่ไหมขา1อยู่ตรงนี้
ขา G นะครับก็คือขา5เนี่ยขาแต่ละขาเนี่ยมันไม่เชื่อมกันแสดงว่ามันเป็นแบบนี้ขา1กับขา5เนี่ยถ้าเชื่อมกันมันก็กลายเป็น common anode เราจะสั่ง common anode ได้เราก็ต้องใช้ digital write เท่ากับ low นะครับ LED ถึงจะติดตามที่เราต้องการหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่านะครับ LED segment เนี่ยนะครับตัวเนี้ยนะครับมันเป็น common cathode นะครับ common cathode ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยแล้วก็เอาตัวเนี้ยไปลงกราวก็คือขั้วลบนั่นแหละนะครับขั้วลบของแบตตรงนี้ก็อันเดียวกันนะครับตรงนี้มันเชื่อมกันนะตรงนี้นะเชื่อมกันเดี๋ยวด้านตรงนี้ก็ใช่นะครับตรงนี้ก็ใช่เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือขั้วลบนะครับอันเดียวกันนะครับขั้วลบเขียนแบบนี้นะครับคือขั้วลบนะครับถ้าเราจะสั่งให้ A ติดนะครับหรือแท่ง A ติดเนี่ยนะครับเราก็ป้อนคำสั่ง Digital Write เท่ากับ High มานะครับเพราะว่าอันนี้เป็น Common Cathode นะครับ Common Cathode Capture Slide นี้ไว้เลยนะครับจะได้ไม่งงนะครับ Common Cathode เนี่ยนะครับคำสั่งที่เราจะมาป้อนเนี่ยคือ Digital Write เท่ากับ High พอ Digital Write เท่ากับ High ปั๊บนะครับไฟบวกวิ่งมาให้ A นะครับไฟบวกเนี่ยวิ่งมาป้อนให้ Aบวก3โวลต์นะครับDigital Write เท่ากับ High นะครับไฟ3โวลต์ก็จะออกจากพอร์ตD0 พอสั่ง D0 Digital Write เท่ากับ High นะครับ Digital Write เท่ากับ High ปั๊บนะครับไฟ3โวลต์วิ่งผ่าน LED นะครับก็จบกระบวนการที่กาวเพราะว่านะครับคาโทดนะครับมันไปลงกราวเรียบร้อยแล้วเราสั่งให้มีไฟ3โวลต์เนี่ยมาที่พอร์ต D0 นะครับก็คือ Digital Write เท่ากับ High เนี่ยนะครับ LED ก็ติดสว่างนะครับก็จะเกิดเป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรได้นะครับประมาณนั้นไปดูเพิ่มเติมนะครับวิธีการสร้างตัวเลขของเซกเมนต์เนี่ยนะครับก็คือแสงไฟนะครับจะไม่ติดพร้อมกันอย่างเช่นถ้าเขาติด B กับ C เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเลข1นะครับหรือติด A B G E D นะครับก็จะกลายเป็นเลข2นะครับหรือถ้าติด A B G C D นะครับแบบนี้นะก็จะกลายเป็นเลข3นะครับแบบนี้เราเรียกว่าคลาสนะครับคลาสของตัวเลขนะครับวิธีการเขียนคำสั่ง Arduino เนี่ยเราจะต้องระบุเราจะต้องเขียนโปรแกรมย่อยนะเพื่อสร้างตัวเลขเหล่านี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้การทำงานของโปรแกรมเนี่ยในไฟล์ของเราเนี่ยนะครับมันยาวเกินไปเราจะต้องสร้างคลาสตัวเลขขึ้นมาอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผลลัพธ์ได้เป็น1นะครับก็สร้างคลาสตัวเลขออกมาให้ B กับ C เนี่ยติดนะครับให้ B กับ C เนี่ยติดนะครับเราเรียกว่าคลาสหรือโปรแกรมย่อยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนกันเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือ LED segment เนี่ยเขาจะไม่ติดพร้อมกันถ้าติดพร้อมกันก็คือเลข8นะครับถ้าติดแค่2ดวงแบบนี้นะครับติด B กับ C เนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นเลข1นะครับประมาณนั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือเราเขียนโปรแกรมยังไงก็ได้นะครับให้ LED ในตัวเนี้ยนะครับไม่ติดพร้อมกันนะครับโดยการยึดขาพวกนี้เป็นหลักนะครับตรงนี้ก็คือไฟบวกนะครับไฟบวกขา A นะครับเนี่ยถ้าไฟบวกมาวิ่งเข้าขา A เนี่ยปั๊บนะครับขาคาโทดเนี่ยไปลงกราวนะครับครบวงจรเนี่ยตัว A ก็จะแดงนะครับในขณะเดียวกันถ้า B ได้รับด้วยถ้า B ได้รับไฟด้วยนะครับ B ก็จะติดในขณะเดียวกันถ้า C ได้รับด้วยนะครับ A B C ติดเนี่ยนะครับติดพร้อมกันในขณะเดียวกันที่ F G E D เนี่ยไม่ติดนะครับมันก็จะกลายเป็นเลข7นะครับยกตัวอย่างถ้า A B C นะครับได้รับคำสั่ง on มาจาก MCU นะครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเลข7นะครับเนี่ยเห็นไหมก็ระบายออกมาก็จะกลายเป็นเลข7นะครับประมาณนั้นยกตัวอย่างว่าเวลาเซกเมนต์มันติดเนี่ยนะครับมันจะติดยังไงนะครับยกตัวอย่างตรงกลางนะครับขา3นะครับขา3ด้านบนนะครับขา3ด้านบนหรือ6 7 8เนี่ยหรือขา8ก็ได้นะครับขา8เนี่ยนะครับเอาไปลงกราวไว้นะครับลงกราวก็คือตรงนี้นะครับกราวนะครับกราวตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมใช้ไฟตรงนี้แล้วไฟบวกล่ะนะครับสมมุติว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์แป๊บนึงสมมุติว่าผมจะสร้างเลข1นะครับผมจะให้ B ติดนะ
B ติดกับ C ติดนะครับขา B คือตัวไหนครับขา B ก็คือขา5นะครับB ขา5ก็คือตรงขอบผมก็เอาไฟ3 โวลต์มาใส่ปั๊บนะครับติดยังติดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยติดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเลข1แล้วแต่มันยังไม่เป็นเลข1ดีแล้วก็ใส่ไปอีกพินหนึ่งนะครับแล้วก็ขา C นะครับเราจะให้ขา C ติดเนี่ยขา C คือตรงไหนครับขา C คือขา9นะครับขา C คือ9นะครับแล้วก็เอาขา C มาแล้วก็ต่อไฟ3 โวลต์เข้าไปปั๊บนะครับติดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเลข1แล้วแต่เนื่องจากว่านะครับมันก็เกิดการแย่งกระแสไฟฟ้ากันนะครับเพราะว่า LED ตัวเนี้ยนะครับเขากินกระแสสูงเพราะว่าไฟที่เรามาเลี้ยงเนี่ยนะครับมันไม่พอนะครับเขาก็จะเกิดการแย่งกระแสกันมันก็อาจจะมีการติดลำดับไม่เท่ากันนะครับแต่ให้เรารู้ว่ามันได้นะครับมันได้เราลองเอา3 โวลต์ตรงนี้บ้างนะครับ3 โวลต์ตรงนี้นะครับติดเท่ากันไหมถ้า3 โวลต์ต่างที่กันเนี่ยจะติดเท่ากันเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่ามันติดเนี่ยมันเป็นเลข1มันจะเป็นแบบนี้เอาละสิคราวนี้เมื่อเรารู้ว่ามันแสดงผลแบบนี้แล้วเราจะเขียนโปรแกรมยังไงนะครับเราจะต้องเขียนโปรแกรมให้มีการ on หรือ off เนี่ยนะครับแต่ละ segment เนี่ยนะครับแต่ละ LED เนี่ยนะครับไม่พร้อมกันนะครับในขั้นตอนการสร้างตัวอักษรเนี่ยเราจะต้องใช้จินตนาการสักนิดหนึ่งนะครับโดยใช้ไดอะแกรมตรงนี้นะครับเป็นตัวยึดนะครับตรงนี้นะไดอะแกรมตัวเนี้ยนะครับก็คือ A นะครับรูตรงนี้นะครับก็คือรู A รู4นะครับรู B ก็คือรู5อันนี้คือ B นะครับ B อันนี้คือ C นะครับเนี่ย C นะครับเนี่ยC เนี่ย C ผมเอาไปใส่ไฟบวกนะครับ B ผมก็เอาไปใส่ไฟบวกแต่ว่าขาลบเนี่ยก็คือขากลางตรงนี้นะครับเนี่ยเอาไปลงกล่าวนะครับหรือ G นะครับ G ที่พอร์ต Arduino นะครับก็ครบวงจร LED segment ก็สว่างคราวนี้เราก็จะไปสร้างคลาสนะครับสร้างคลาสสร้างโปรแกรมผลิตตัวเลขนะครับเวลาที่เราส่งให้คลาสของตัวเลขเนี่ยนะครับคลาสของตัวเลขเนี่ยก็จะประมวลผลต่อมาติด LED ให้สว่างนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะเราได้รู้แล้วนะว่ามันติดยังไงนะครับเราได้รู้แล้วนะว่ามันติดยังไงเดี๋ยวเราไปจัดวงจรก่อนนะครับจัดวงจรนะจัดวงจรเพื่อให้ทราบนะครับทราบไดอะแกรมคร่าวๆนะครับ D0 นะครับD0 เราจะให้ควบคุมผ่านไหนนะครับจะให้ควบคุมขา1นะครับเราก็ต้องจำด้วยว่าขา1เนี่ยมันเป็น G นะครับเดี๋ยวผมจะควบคุม A แล้วกันนะครับเอาง่ายๆ A นะครับD1 ควบคุม B นะครับ D2 ควบคุม C เดี๋ยวD2 ควบคุม C นะครับควบคุม C D3 ควบคุม D DC ควบคุม E D5 ควบคุม F D6 ควบคุม G สุดแค่ D6 นะครับเราใช้แค่6พอร์ตจริงๆมันก็7พอร์ตนั่นแหละนะครับ D0 ถึง D6 เนี่ยมันคือ7พอร์ตนะครับแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะปริ้นตัวนี้นะครับปริ้นตัวนี้นะแล้วก็เอาไปจัดวงจรนะครับจัดวงจรตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็ไปเขียนชุดคำสั่งนะครับให้เขียนคลาสของตัวเลขโผล่ออกมานะครับประมาณนั้นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างว่าเวลาเราทำโปรเจกต์นะครับหรือเราฝึกหัด
การเขียนโปรแกรมหรืออะไรแบบนี้นะครับเราจะต้องทำงานเป็นสเต็ปถามว่าเราต้องใช้คอมวาดออกมาสวยแบบนี้ไหมนะครับไม่จำเป็นก็ได้นะครับให้ใช้ปากกากับกระดาษวาดนะครับในขั้นตอนการฝึกเนี่ยนะครับเราจะต้องร่างเป็นไดอะแกรมให้ได้แต่ถ้าเราสามารถจดจำทั้งหมดได้ในความทรงจำนะครับมันก็ดีนะครับไม่ต้องเขียนออกมานะครับแต่ถ้าเราเขียนนะครับมันจะทราบสเต็ปการทำงานได้เพราะว่าตอนนี้นะครับมันมีการใช้พอร์ตที่มากขึ้นแล้วพอร์ตแต่ละพอร์ตเนี่ยจะคอนโทรล LED แต่ละดวงนะครับเพื่อติดดับไม่พร้อมกันนะครับอันนี้คือลักษณะของไดอะแกรมนะครับนี่ยังไม่ถึงการเขียนโปรแกรมนะการเขียนโปรแกรมเนี่ยเรากำหนดคลาสเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นอีกนะครับการที่เราทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เรานะครับไม่สับสนนะครับไม่สับสนเสร็จปั๊บD0 นะครับ D0 ไปควบคุมพอร์ต4ก็คือ A ตอนที่เราต่อสายเนี่ยมันจะไม่สับสนนะครับเราจะต่อตามนี้หรือแม้กระทั่งตอนที่เราไปเขียนโปรแกรมนะครับตอนที่เรากำหนดตัวแปรนะครับเราจะสามารถกำหนดตัวแปรได้แล้วเราก็จะไม่ต้องมาสกรอหาดูว่าพอร์ต A ฉันต่อไว้พินไหนฉันกำหนดไว้ตัวแปรอะไรแบบนี้นะครับมันจะง่ายขึ้นนี่ก็คือตัวอย่างนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมกันนะครับผมก็ใช้โค้ดเดิมนะครับตั้งแต่ EP 14นะครับ Bing Arduino LDR นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับโค้ดก็พื้นๆนะครับการที่เราจะศึกษาโค้ดที่ซับซ้อนหรือการทำงานหลายเงื่อนไขที่ซับซ้อนนะครับเราจะต้องเรียนรู้จากโค้ดง่ายๆให้อยู่หมัดก่อนนะครับถ้าเราประยุกต์การทำงานโค้ดที่ง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนให้อยู่นะครับแล้วก็สามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าให้เสถียรได้ใช้งานจริงๆได้นะครับมันจะเป็นบันไดก้าวขั้นไปสู่โค้ดที่สุดยอดหรือโค้ดที่ซับซ้อนการที่เราจะควบคุม LED 10,000 หลอดได้ให้เป็นภาพได้เราจะต้องควบคุม LED 7 หลอดเนี่ยให้เป็นภาพได้ซะก่อนให้เป็นตัวอักษรได้ให้เป็นตัวเลขได้นะครับเราถึงจะไปต่อยอดได้ในสเกลที่สูงขึ้นไปอีกได้เราก็มาต่อกันนะครับก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมนะครับ EP นี้นะครับจะแนะนำการเขียนฟังก์ชันนะครับการเขียนฟังก์ชันหรือโปรแกรมย่อยนะครับมันคืออะไรโปรแกรมย่อยเนี่ยนะครับหรือฟังก์ชันเนี่ยนะครับผมแทนที่ด้วยว่า F ฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นการเขียนโปรแกรมที่เขียนครั้งเดียวนะครับคนอื่นนะครับสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ผลิตค่าเอาต์พุตออกมาได้หรือจะอินพุตก็ได้นะครับได้เหมือนกันยกตัวอย่างก่อนนะครับใน A เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่อาจจะอยู่ในจุดที่เราเขียนไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับเรียกใช้ฟังก์ชันโปรแกรมย่อยเนี่ยโปรแกรมย่อยเนี่ยจะรับค่าที่เขารับมาได้นะครับอาจจะรับมาเป็น1หรือ2หรือ3นะครับหรืออะไรก็ได้รับเข้ามาปั๊บเขาจะประมวลผลส่งค่าเอาต์พุตออกไปนะครับตามที่โปรแกรมย่อยเนี่ยระบุไว้อย่างเช่นที่เรากำลังจะทำเนี่ยก็คือแสดงผลเป็น LCD segment นะครับหรือ LED segment หรือ Digit segment นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โปรแกรมน่ะมีความซับซ้อนนะครับโค้ดเนี่ยจะได้ไม่เยอะนะครับโค้ดสร้างตัวเลขเนี่ยก็คือโปรแกรมย่อยตัวเนี้ยจะเป็นคนสร้างให้ A จะเป็นคนโยนเข้ามานะครับสมมุติว่าโปรแกรมย่อยตัวเนี้ยชื่อว่า LED write แล้วกัน LED write เนี่ยชื่อว่าโปรแกรม LED write นะครับถ้า A นะครับจะเรียกใช้โปรแกรมย่อยเนี่ยนะครับก็คือพิมพ์ว่า LED แล้วตามด้วยค่าที่ต้องการส่งนะครับตามด้วยค่าที่ต้องการส่งไปให้นะครับสมมติว่า A เนี่ยในฟังก์ชัน A เนี่ยเรียกใช้โปรแกรมย่อย LED write ตามด้วยค่าที่เขาส่งไปนะครับอย่างเช่นเขาส่งไปเป็น7นะครับโปรแกรมย่อยเนี่ยเมื่อมีคนเรียกใช้โปรแกรมแล้วก็ส่งค่ามาพร้อม7เนี่ยโปรแกรมย่อยเนี่ยก็จะเอา7เนี่ยนะครับโปรแกรมย่อยก็จะเอา7เนี่ยไปประมวลผลต่อนะครับไปโปรเซสแล้วก็จะส่งค่าออกมาเป็นเอาต์พุตนะครับแบบนี้นะครับคือหลักการนะครับคือหลักการว่าโปรแกรมใหญ่โปรแกรมย่อยนะครับฟังก์ชันนี้คือโปรแกรมย่อยนะครับโปรแกรมใหญ่ก็คือโปรแกรมในงานของเราทั้งหมดเลยนะครับในบอร์ดเนี่ยเราเรียกว่าโปรแกรมใหญ่
นะในโปรแกรมใหญ่อาจจะมีโปรแกรมย่อยเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเราเรียกว่าการเขียนฟังก์ชันเดี๋ยวเราไปเริ่มการเขียนฟังก์ชันเลยนะครับรูปแบบการเขียนฟังก์ชันนะครับก็คือนำหน้าด้วย void นะครับ void เนี่ยแล้วตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะครับแล้วก็ตามด้วยค่าตัวเลขที่ต้องการจะรับเข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นการรับค่าเข้ามานะครับรับค่าเข้ามาอย่างเช่นมีใครเรียกใช้รับค่าเข้ามาเนี่ยปั๊บมันจะใส่ที่ตัวแปรนี้จากนั้นเราก็เอาตัวแปรนี้นะครับมาทำการเปรียบเทียบนะครับอยู่ในเงื่อนไขแล้วก็มีการแสดงผลออกไปนะครับมีการแสดงผลออกไปเป็นค่าผลลัพธ์ของฟังก์ชันนั้นนะครับมันก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระการทำงานของโปรแกรมใหญ่นะครับเมื่อโปรแกรมย่อยเนี่ยได้รับค่าเข้ามาเนี่ยมันจะทำการผลิตตัวเลขออกไปให้นะครับเพื่อป้องกันความซับซ้อนนะครับประมาณนั้นผมก็ประกาศตัวแปรก่อนเลยนะครับประกาศตัวแปรผม define เลยเนื่องจากว่าเราได้ทำการร่างบล็อกไดอะแกรมนะครับว่า D0 เนี่ยเราจะให้สั่งแท่ง A นะครับในการติดนะครับมันก็จะง่ายเลยในการนิยามความหมายนะครับนั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับเราเขียนไปเลยนะครับ define A นะครับใช้พอร์ต D0 นะครับแบบนี้ต่อเลยครับเราก็ได้ define ตัวแปรนะครับให้ใช้พอร์ต D0 นะครับถึง D6 นะครับ A นะครับแท่ง A นะครับเนี่ยแท่ง A นะเนี่ยแท่ง A ใช้พอร์ต D0 นะครับเราก็เขียนไว้หน่อย D0 D1 D2 D3 D4 D5 นะครับแล้วก็ D6 เห็นไหมครบแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราก็ไปกำหนดว่าให้ D0 นะครับถึง D6 เนี่ยเป็นค่า output นะครับเราก็ไปต่อเลยนะครับเลื่อนลงมาที่ฟังก์ชัน setup นะครับฟังก์ชัน setup ตรงนี้ก็นะครับเสร็จแล้วนะครับเรากำหนดตัวแปรนะครับ define นะครับเรากำหนดตัวแปร define A นะครับใช้พอร์ต D0 นะครับจนถึง G นะครับใช้พอร์ต D6 จากนั้นเราก็มา set up นะครับให้พอร์ต A นะครับที่เราสมมติขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นตัวแปร A เนี่ยนะครับเป็นการแสดง output นะครับเป็นค่า output นะครับ output ก็จะมี on กับ off นะครับถ้า on ก็จะมีไฟถ้า off ก็จะไม่มีไฟนะครับประมาณนั้นA จนถึง G นะครับ A B C D E F G นะครับ A B C D E F G นะครับตัวนี้เราเรียกว่าเป็นกลุ่มของข้อมูลแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลมันยังสเปะสปะอยู่นะครับยังไม่ถือว่าถูกเขียนหรืออะไรกำหนดอะไรขึ้นมานะครับเราจะต้องไปสร้างกลุ่มก้อนข้อมูลก่อนนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับต้องลูปเนี่ยเรายังไม่ต้องไปทำอะไรนะครับลูปเนี่ยก็จะมาจากBlink EP14 นะครับก็เป็นอ่านค่าอนาล็อกจาก Voltage Divider มานะครับใช้ LDR ในการควบคุมแรงดัน R2 นะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะครับโปรแกรมย่อยเพื่อผลิตตัวเลข LED นะครับvoid นะครับตามด้วยชื่อโปรแกรมนะครับชื่อโปรแกรมที่เราต้องการเขียนนะครับdigit นะครับ digit output นะผมตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น digit output แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวแปรที่มันจะรับค่าเข้ามานะครับผมจะให้มันรับเข้ามาแล้วให้มันเก็บอยู่ที่ตัวแปรที่เราสร้างขึ้นตรงนี้เลยนะครับก็คือ digit input นะครับdigit input นะครับตัวแปรที่เมื่อมีใครเรียกใช้โปรแกรมนี้แล้วก็ส่งตัวเลขมาเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปที่ตัวแปร digit input เลยนะครับแล้วก็ปีกาเปิดปิดนะครับเพื่อกำหนดสโคปนะครับตรวจสอบการทำงานเดี๋ยวผมเปรียบเทียบคำสั่งนิดนึงนะครับผมจะเปรียบเทียบค่าผมจะเปรียบเทียบว่าไอ้ digit input นะครับที่เรารับค่ามาเนี่ยนะครับมันมีค่ามากกว่า0นะครับหรือน้อยกว่า9หรือเปล่านะครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือมันมีค่าตัวเลขนั่นแหละมันมีตัวเลขไหมนะครับมันมีตัวเลขมาจริงไหมนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าดิจิตอินพุตที่รับเข้ามาเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ0และนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ก็คือพูดง่ายคืออยู่ในช่วง0ถึง9นั่นแหละนะครับก็ให้มาทำชุดคำสั่งนี้นะครับชุดคำสั่งต่อไปเราจะทำอะไรนะครับเราจะผลิตตัวเลขนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเลข9นะครับถ้าเกิดเป็นตัวเลข9ก็ให้ผลิตตัวเลข9ถ้าเกิดรับเข้ามาเป็น8ก็ให้ผลิตตัวเลข8ออกไปถ้ารับเข้ามาเป็น7ก็ให้ผลิตตัวเลข7ออกไปนะครับโดยเราก็อ้างอิงนะครับโดยเราก็อ้างอิงจากตัวนี้นะครับว่าจะให้ตัวไหนติดตัวไหนดับเราก็เขียนลงไปเลยนะครับประมาณนั้นโดยใช้ชุดคำสั่ง switch case นะครับ switch case เนี่ยหรือใครจะใช้ if ก็ได้ใช้ if ก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับใช้ if ก็ได้ if digit input มาเท่ากับ8เนี่ยก็ให้ LED ติดไป8เลยอะไรก็ได้ if digit input เข้ามาเป็น7นะครับก็ให้ LED แบบถ้าเกิดว่าเราจะใช้ if ใช่ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราจะผลิตเป็นเลข7เข้ามาเนี่ยใช่ไหมสมมติว่ารับค่ามาได้เป็น7เนี่ย D0 D1 D2 เนี่ยนะครับจะเป็นคนติดนะครับก็คือตัวแปร A B C เนี่ยจะเป็นคนติดนะครับประมาณนั้นเห็นไหมทุกตัวที่ไม่ใช่เนี่ยก็จะเป็น off นะครับวิธีการเขียนก็มีหลากหลายก็บอกแล้วไงว่านะครับไม่ขึ้นอยู่กับสูตรว่าใครจะเขียนแบบไหนมันขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนโปรแกรมเรานะครับเราเข้าใจแล้วเราใช้งานได้แล้วตอบโจทย์ก็พอแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับเขียนโปรแกรมไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมจะใช้ชุดคำสั่ง switch case นะครับเราswitch นะครับสั่ง switch digit input นะครับเคสกรณีเป็น9นะครับกรณีเป็น9นะครับกรณีเป็น9เนี่ยนะครับเราจะผลิตตัวเลข9เราจะต้องผลิตยังไงครับตัวเลข9จะต้อง A ติดไหมครับเลข9 A ติดนะA ติดนะครับก็เป็น high คราวนี้เราก็ก๊อปเลยนะครับก๊อปไว้นะครับก๊อปก่อนนะครับก๊อปก่อนแล้วก็เรียงไปเลย A B C D E F G อันนี้เกินมาเอาออกไปนะครับเอาออกไปตอนแรกมันเป็น high หมดนะครับมีตัวไหนที่ไม่ high บ้างนะครับก็คือมี E ใช่ไหม E เนี่ยจะต้องไม่ high นะครับก็เป็น E แสดงว่า E เป็น low นะครับ E เป็น low ก็E เป็น low นะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้เบรกนะครับรูปแบบของ switch case นะครับรูปแบบ switch case เนี่ยมันจะมีเป็นรูปแบบบังคับนะครับก็คือ switch นะครับswitch ตัวแปรอะไรนะครับกรณีที่ได้ x ให้ทำอะไรทำเสร็จแล้วก็ให้เบรกปั๊บมันก็จะหยุดแค่นั้นเลยมันก็จะเด้งออกนะครับแต่ว่ามันยังคงอยู่อันนี้อยู่ยังติดอยู่แต่ก็คือให้เบรกไว้นะครับจนกว่าจะได้รับค่าใหม่มามันก็จะมาทำค่าใหม่นะครับต่อไปนะครับแล้วก็ก๊อปเลยครับกรณี8นะครับทำลงไปเรื่อยๆนะครับกรณี8นะครับกรณี8นะเลข8นะครับกรณี8ก็คือต้องติดหมดถูกไหมครับถึงจะเป็นเลข8นะต้องไฮหมดนะครับก็ไฮหมดนะครับมีไฟหมดนะครับตัวนี้เราเรียกว่าการเขียนคลาสนะครับวางลงไปอีกนะครับเป็น7ล่ะนะครับเป็น7ปั๊บนะครับ7จะมี A B C เนี่ยเป็น high A B C high นอกนั้นเป็น low หมดนะครับ7 A B C high นะครับนอกนั้นเป็น low หมดก๊อปวางรวดเร็วนะครับรวดเร็วนะครับเนี่ยการเขียนโปรแกรมรวดเร็วนะครับเลข1ก็คือ
เลขหนึ่งก็คือจะติดเฉพาะ B กับ C นะครับ B C นะครับติด B C เป็น High นะครับนอกนั้นเป็น Low หมดนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเคสศูนย์นะครับเคสศูนย์G ไม่ติดตัวเดียวนะครับ G เป็น Low ตัวเดียวนอกนั้นเป็น High หมดนะครับเซฟนะครับได้แล้วคราวนี้แล้วถ้าเกิดมันอยู่นอกเหนือเงื่อนไขพวกนั้นล่ะนะครับเราจะทำยังไงเราก็คือไม่ให้ติดเลยนะครับแล้วก็เอลนะครับเอลนะเราก็ให้อยู่ในเอลนะครับเอลนะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าข่ายเงื่อนไขอะไรเลยนะครับก็ให้ทุกช่องเนี่ยเป็นโลหมดนะครับทุกช่องเป็นโลก็คือให้ไม่ติดนั่นเองนะครับเซฟนะครับนี่ก็คือการสร้างฟังก์ชันนะครับการสร้างฟังก์ชันตัวเลขนะครับมันเป็นโปรแกรมย่อยเพื่อผลิต LED โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียกใช้โปรแกรมเนี่ยนะครับเราก็เรียกใช้โปรแกรมผ่าน Digit Output นะครับcopy ไว้นะครับแล้วเราจะเรียกใช้ตรงไหนนะครับเราก็จะเรียกใช้ในลูปเลยนะครับตรงนี้นะเราเรียกใช้ไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะเอาค่าอะไรล่ะมาส่งไปผลิตตัวเลขนะครับก็คือต้องเป็นค่าตัวเลขนะครับเราก็จะเอาค่าตัวเลขอนาล็อกที่มันรับเข้ามาเนี่ยตั้งแต่0ถึง1023เนี่ยนะครับเอามาทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในช่วง0ถึง9นะครับเพราะว่าถ้ามันส่งมาเป็นเลข900เนี่ยมันก็ไม่แสดงผลเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามาหาร100ก่อนนะครับแล้วก็เอามาหาร100เราจะเอาอะไรล่ะหาร100เราก็เอาโวลต์นาวนะครับเอาโวลต์นาวเนี่ยนะครับมาหาร100นะครับแล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมาอีกทีนะครับเป็นดิจิตLED แล้วกันนะครับดิจิต LED เท่ากับที่จะส่งไป LED นะแล้วก็เอามาหาร100แหละครับหาร100แล้วก็เอาตัวนี้ส่งค่าไปเวลาที่เขาเอาโวลต์นาวเนี่ยนะครับหรือค่าอนาล็อกที่เขาแปลงจากแรงดันเนี่ยมาเป็นค่าเลขฐาน10ตั้งแต่0ถึง1023เนี่ยมาหาร100เนี่ยมันจะได้ใส่จำนวนเต็มอยู่ในดิจิต LED นะครับจะได้ค่าตั้งแต่0ถึง9นะครับแล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชันดิจิตเอาท์พุตเลยดิจิตเอาท์พุตเนี่ยมันก็จะเอาตัวเลขตัวเนี้ยนะครับส่งค่าไปนะครับส่งค่าไปในฟังก์ชันตัวนี้พอส่งค่าไปในฟังก์ชันตัวนี้ฟังก์ชันตัวนี้จะเป็นคนผลิตตัวเลขให้นั่นเองนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วอัปโหลดมาก็ยังไม่แสดงผลครับนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ไวริ่งเรายังไม่ได้ต่อสายนะครับแล้วเวลาเราต่อสายมันยากไหมนะครับไม่ยากนะครับเพราะว่าอะไรครับเราได้ทำการทำไดอะแกรมไว้แล้วเนี่ยเห็นไหมเราได้ทำไดอะแกรมไว้แล้ว D0 ต่อ A นะครับD1 ต่อ B นะครับเนี่ยจุด A ที่เราจะลงนะครับก็คือเราต้องนับพินเป็นนะครับ1 2 3 4 5นะครับเนี่ย A ก็คือ4นะครับเนี่ยD0 ไปที่ A นะครับ D0 แล้วก็ดูผมต่อสายไปด้วยนะครับ D0 ไปที่4นะครับ D0 เดี๋ยวกราวก่อนนะครับกราวก็คือขาโทดนะครับกราวก็คือขา3หรือขา8ก็ได้ครับในที่นี้ผมจะเอาขา8ละกันนะครับขา8นะครับกราวก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยกราวก็คือสายไฟนะครับขั้วลบนะครับเพื่อกระแสไฟฟ้าเนี่ยไฟบวกเนี่ยนะครับจะวิ่งไหลไปไฟลบนะครับการเดินทางของไฟนะกระแสบวกเนี่ยจะวิ่งไปจบกระบวนการที่กราวหรือขั้วลบนะครับ D1 ก็คือ D1 คือ B นะครับB ก็คือต่อไปใกล้ๆกันนะB D1 B นะครับแล้วก็D2 มั่งD2 ก็คือ C นะครับ D2 นะครับ
C จะคือขาก้าวนะครับ C คือขาก้าวC คือขาก้าวนะครับ C แล้วก็ D3 นะครับ D3 คือ D นะครับ D ก็คือขา7นะครับ D3 นะครับแล้วก็ DC นะครับ DC คือ E ก็คือขา6นะครับขา6DC คือ E จากนั้น D5 นะครับ D5 ก็คือต่อไปเรื่อยๆนะครับD5 คือ F นะครับ F ก็คือขา2นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะแล้วก็ D6 นะครับ D6 คือ G นะครับก็คือขา1นะครับเราได้แล้วนะครับเนี่ยการไวริ่งสายง่ายๆนะครับก็คือตามไดอะแกรมเลยนะครับตามไดอะแกรมนะครับเราจะผลิตตัวเลขนะครับถ้าเราทำการต่อสายนะครับตามไดอะแกรมนี้นะครับมันก็จะไปโป๊ะเช๊ะนะครับมันจะไปโป๊ะเช๊ะกับโค้ดนะครับที่เราสร้างตัวแปรขึ้นมาให้กับพอร์ตนั้นพอดีมันก็จะไปโป๊ะเช๊ะกับการที่เราต่อสายให้ถูกกับพอร์ตมันก็จะไปโป๊ะเช๊ะกับโค้ดที่เราสร้างไว้ในโปรแกรมย่อยนะครับที่จะสร้างผลิตตัวเลขออกไปนะครับทันทีที่ผมอัปโหลดโค้ดเข้ามาเนี่ยนะครับมาลุ้นกันว่าโปรแกรมจะออกตามที่พวกเราตั้งไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราอัปโหลดโค้ดเข้ามานะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับการเขียนโปรแกรมนะครับเป็นเรื่องของการลองผิดลองถูกนะครับจะต้องค่อยๆฝึกไปนะครับต้องค่อยๆฝึกตอนนี้มีเกิดติดบ้างนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะตอนนี้โปรแกรมกำลังอัปโหลดครับเขาก็จะมีตัวเลขติดมาให้แล้วนี่เห็นไหมตัวเลขติดมา2 segment ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยดูเห็นไหมได้เลข6นะครับถูกต้องไหมเลข6มันจะต้องค่าอนาล็อกจะต้องได้600จริงหรือเปล่าจริงนะครับจริงเห็นไหมเลข7เห็นไหมเดี๋ยวผมเอาจานรับแสงตอนนี้ได้5นะครับตอนนี้ได้5แต่บางทีครับเนื่องจากว่าเราใช้เอาค่าที่รับมาได้เนี่ยหา100เลยเนี่ยบางครั้งค่าที่รับมาได้เนี่ยมันมี499เนี่ยถ้าเกิดเข้าหาร100เนี่ยมันก็จะได้4นะครับแล้วก็บางทีมันเด้งไป500เนี่ยบางที5นะครับเมื่อเวลาที่เกิดการแปรผันของแสงเนี่ยบางทีค่าที่เขารับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเร็วนะครับบางทีค่าที่เขารับเนี่ยก็จะเปลี่ยนเร็วเนี่ยบางทีค่ามันจะอยู่ระหว่าง7กับ8นะครับเนี่ยค่ามันจะอยู่ระหว่าง7กับ8เห็นไหมสังเกตมอนิเตอร์ไปด้วยนะ7กับ8เนี่ยมันก็จะมีการกระพริบเร็วนะครับเราก็อาจจะต้องมีการทำให้ค่าแม่นยำขึ้นนะครับอาจจะแก้ไขโดยการปัญหาใช้คำสั่ง map นะครับคำสั่ง map เนี่ยจะช่วยให้การสร้างตัวเลขนะครับสามารถเสถียรขึ้นหรือบางคนอาจจะใช้อัลกอริทึมในการใช้อันเลเข้ามาอันเลก็คือรับค่าอนาล็อกมา100อันถือว่าเป็น1เราหาค่าเฉลี่ยเขาบางทีเราจะต้องใช้อันเลนั่นก็คือการเขียนโปรแกรมขั้นสูงไปเรื่อยๆแต่ไม่เป็นไรเนื่องจากว่าเราเนี่ยตอนนี้เราก็ศึกษาอยู่ในขั้นพื้นฐานอยู่นะครับการที่เรารู้ว่าID segment เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะครับหลังจากนั้นน่ะเราก็ไปฝึกในเรื่องของการฝึกทำให้โค้ดนะครับมีความแม่นยำมีความเสถียรมากขึ้นยกตัวอย่างตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์แสงใช่ไหมครับเนี่ยเวลาถ้าแสงเขานิ่งๆครับตอนนี้ค่าก็อยู่ประมาณ5ผมปิดนะครับเนี่ยปิดอยู่ประมาณ6นะครับปิดแสงทั้งหมดเลยเนี่ยตอนนี้แสงก็อยู่ประมาณ7เห็นไหมอันนี้ผมปิดไฟลานแล้วนะ
แล้วผมปิดไฟกล้องอีกนะครับอันนี้ผมเปิดไฟกล้องผมอันเนี้ยคือผมปิดไฟกล้องนะครับอันนี้คือผมเปิดไฟกล้องเห็นไหมแสงก็จะลดลงนะครับค่าแสงที่เรารับเข้ามาเนี่ยมันก็จะลดลงแต่ว่าถามว่าถ้าเราจะใช้ตัวเลขเนี้ยบอกว่าตัวนี้เป็นความเข้มข้นแสงก็ได้นะครับเราก็อาจจะมีการรีเวิร์สค่าขึ้นนะครับอาจจะใช้รูปแบบคำสั่ง map นะครับ map จากค่าน้อยไปหาค่ามากนะครับเพื่อผูกกับค่ามากไปหาค่าน้อยอะไรแบบนี้ก็ได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือแสงนะเห็นไหมค่าเปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ย78ปิดแสงนะครับเนี่ยตอนนี้8แสงอยู่แสงมืดระดับ8นะครับแต่ถามว่าเราจะรีเวิร์สยังไงนะครับเราก็อาจจะใช้คำสั่ง map นะครับเดี๋ยวผมใช้คำสั่ง map นะ map นะครับเราก็อาจจะ map จากค่าน้อยไปมากนะครับไปหามากไปน้อยนะครับแล้วก็เอาค่า9นะครับไปหาค่า0นะครับลองดูว่าได้ไหมนะครับถ้าเราทำการแมปค่านะครับเราก็สามารถที่จะผกผันค่าได้เราสามารถที่จะแปลงค่าเป็นความเข้มข้นแสงได้นะครับหมายความว่าความเข้มข้นแสงมันมีตั้งแต่ระดับ0 ถึง 9ถ้าเราจะนิยามว่าค่าแสงนะครับเลข9เนี่ยคือความเข้มข้นของแสงมากนะครับเราก็ต้องหาสูตรนะครับเพื่อแสดงผลลัพธ์ให้ถูกต้องตามที่มนุษย์เข้าใจนะครับการประมวลผลทางคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเป็นการนิยามค่าที่มนุษย์สร้างขึ้นตัวเนี้ยหลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนค่าแล้วนะครับผมเปลี่ยนค่าให้มีการแสดงค่าแบบผกผันนะครับด้วยคำสั่ง map คำสั่ง map เนี่ยคือการผูกตัวเลขระหว่างค่ามากไปหาค่าน้อยนะครับในที่นี้ผมผูก0 ถึง 1023ที่เป็นค่าอนาล็อกที่รับเข้ามาผูกกับ9 ถึง 0นะครับ0เนี่ยจะผูกตั้งแต่9ลงมา0จะผูกกับ9เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่าเริ่มเปลี่ยนเป็นจาก0ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเลข9จะลดลงไปหา0นะครับเนี่ยเราเรียกว่าการรีเวิร์สการแมปนะครับเราจะรีเวิร์สการย้อนกลับนะครับการผูกแบบย้อนกลับก็ได้หรือจะผูกแบบตรงไปตรงมาก็ได้นะครับตอนนี้แสงอยู่ระดับ2นะครับเห็นไหมอันนี้คือเราผูกแบบย้อนกลับถ้าเราจะเอาตัวเลขตัวนี้มาแสดงค่าแสงเนี่ยเราจะต้องมีการผูกให้ตรงกับค่าที่มนุษย์เข้าใจนะครับตอนนี้แสงอยู่ระดับ2นะครับเมื่อผมเปิดไฟ LED นะครับของกล้องนะครับตอนนี้แสงอยู่ระดับไปเลข7นะครับแต่เนื่องจากว่าเลข7กับเลข6นะครับหรือเลขอะไรเนี่ยมันจะมีการไม่เสถียรนะครับบางทีมันก็อาจจะเป็นเลข4นะครับเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง3กับ4นะครับถ้าเราอยากจะให้ค่าตรงนี้เขาแม่นยำมากขึ้นเราก็อาจจะใช้คำสั่งเกี่ยวกับการนับนะครับเช่นให้มันนับ100 ครั้งก่อนนะครับนับถึง100 ครั้งค่อยแสดงผล1 ครั้งก็ได้เพื่อให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นนะครับเพื่อให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นให้นับถึง100ก่อนค่อยแสดงผลรับเข้ามาเนี่ยบางทีเลข3ตัวเดียวยังไม่นับนะครับนับเข้ามาจนถึง100ก่อนนะครับนับ100นะครับหมายความว่า100อันนับ1อันนะครับเราจะเอาค่า100นำมาแสดงมันจะทำให้ตัวเลขเนี่ยเสถียรตอนนี้ค่าแสงก็อยู่ระดับ3นะครับตอนนี้อยู่ระดับ3นะครับไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหมเนี่ยระดับ3เปิดแสงเข้ามาแสงตอนนี้อยู่ระดับ5เปิดมาอีกดวงแสงอยู่ระดับ6นะครับเมื่อเราจะเอาไปวัดค่าแสงแบบนอกสถานที่ถามว่าทำได้ไหมทำได้เราก็ถอด USB ออกนะครับหาแหล่งพลังงานไฟ5โวลต์เนี่ยนะครับมาเลี้ยง V-in 5โวลต์เลี้ยง V-in ปั๊บเนี่ยนะครับบอร์ดตัวนี้ก็จะทำงานได้นะครับประมาณนั้นตัวนี้เป็นการต่อเข้ากับคอมใช้ไฟคอมพิวเตอร์เป็นหลัก LED ตรงนี้นะครับที่แสดงเลข6เนี่ยก็เป็น LED ที่เกิดจากไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ที่มาเลี้ยงพอร์ต USB นะครับพอร์ต USB ก็จะแบ่งมาให้ไฟที่อยู่ตามพอร์ตต่างๆนะครับประมาณนั้นตัวนี้ก็คือแสงอยู่ระดับ6นะครับเมื่อเมฆมาปิดนะครับเมฆปิดปั๊บแสงอยู่ระดับ4ระดับ3มืดมากเนี่ยแสงก็อยู่ระดับ2เห็นไหมครับมืดมากครับแสงอยู่ระดับเท่าไหร่ตัวเลขบนจอมันบอกว่าเป็น8นะครับ800นะครับแต่เนื่องจากว่ามีการแมปแบบรีเวิร์สนะครับไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่าบางทีเรา
ต่อใช้งานนะครับมันก็จะขาดกลางคันได้ ขาดกลางคันเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้ต่อตัวต้านทานนะครับสัก100 โอห์มครับเพื่อจำกัดความสว่างนะครับเนี่ยบางทีก็มานะครับอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของไฟไม่พอนะครับเวลาเราทดลองเนี่ยปัญหาพวกนี้จะเกิดขึ้นนะครับบางที LED segment เนี่ยมันอาจจะขาดนะครับเพราะว่า LED ไงมันเป็น LED มีทั้งขาดและช็อตนะครับบางทีมันอาจจะขาดบางทีมันอาจจะไม่ได้รับกระแสไฟเพียงพอนะครับประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นอันนี้เป็น A แน่ๆแหละ A ไม่ติดนะครับ A ไม่ติดบางทีก็ติดนะครับโอเคนะครับก็ได้อยู่นะครับปิดไฟนะครับแสงอยู่ระดับ4ปิดไฟอีกนะครับปิดไฟอีกนะครับแสงอยู่ระดับ2เห็นไหมครับอยู่ระหว่าง2กับ3นะครับนี่ก็คือลักษณะฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันการเขียนโปรแกรมฟังก์ชันเพื่อควบคุมคลาสตัวเลขเนี่ยถือว่าเป็น1คลาสนะครับ1คลาสหรือ1โปรแกรมนะครับเมื่อใดก็ตามที่โปรแกรมถูกประมวลผลมาแล้วโยนคำสั่งให้คลาสนั้นประมวลผลต่อเนี่ยคลาสนั้นก็จะผลิตเอาพุตออกไปให้เราหรือคลาสนั้นอาจจะรับคำสั่งทำหน้าที่รับคำสั่งอย่างเดียวคลาสนั้นอาจจะทำหน้าที่ส่งออกไปส่งข้อมูลออกไปนะครับในที่นี้เขาส่ง2ไปให้เรานะครับแล้วผมเปิดไฟนะครับเนี่ยแสงก็เพิ่มขึ้นก็เป็น4อยู่ระหว่าง4กับ3อันนี้คือ2นะอันนี้คือ4เปิดไฟอีกนะครับมันก็เป็น5นะครับจะเปิดไฟอีกหลอดนะครับความเข้มข้นของแสงมากเดี๋ยวผมลองใช้ power bank นะครับไปวัดแสงข้างนอกดูนะครับว่าแสงข้างนอกเนี่ยเขาจะอยู่เท่าไหร่ผมก็ได้ทำการใส่ power bank นะครับเพื่อเป็นแรงจ่ายภายนอกนะครับเราจะทดสอบ outdoor นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้แสงอยู่ระดับ2 3มาข้างนอกนะครับ5 6ตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับแสงอยู่ระดับ7นะครับระดับ7ระดับ8นะครับก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมของเรานะครับที่เรากำหนดนะประมาณนั้นนี่เห็นไหมนี่นะครับเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับ LDR หรือว่า LCD segment กันแน่นะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยใช้งานได้ดีนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็นำไปประยุกต์การใช้งานนะครับได้หลากหลายนะครับเงื่อนไขแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เรากำหนดนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ